แดนรีบคอมเมนต์หลังแพตตี้โชว์สายเดียวห่วงและดูออกเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวแพตตี้อังสุมาลินและนักร้องหนุ่มแดนวรเวทเพราะว่าคู่นี้คบหาดูใจกันมานานหลายปีและไม่เคยมีข่าวเสียหายเลยแถมสาวแพตตี้ยังเป็นขวัญใจของหนุ่มๆที่มีคนตั้งเพจทวงคืนแพตตี้จากแดนวรเวทเลยล่าสุดก็ทำเอาหลายคนฮือฮาหนักมากหลังสาวแพตตี้เปลี่ยนลุคใส่สายเดี่ยวสีแดงโพสท่าเซ็กซี่ในท่ากัดเล็บเบาๆงานนี้ทำเอาแฟนหนุ่มอย่างแดนเข้ามาคอมเมนต์เลยว่าบอกกี่ครั้งแล้วว่าอยากกัดเล็บเดี๋ยวพี่ตัดให้ซึ่งแฟนๆก็พร้อมใจกันแซวพี่แดนเลยว่าห่วงและดูออกแม้แฟนสวยแบบนี้เป็นใครใครก็ห่วงเนอะ